สวัสดีครับผู้ชมทุกท่านวันนี้มาพบกับผมจัตวาลักษ์เบนท่าอีกครั้งนะครับ สำหรับในวันนี้เนี่ยเราจะมาพูดคุยกันเป็นภาษาบีบีกันนะครับพูดถึงบีบีกันแล้วเนี่ยเพื่อนๆหลายคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะมันคืออะไรหรือว่าศึกษามาบ้างแล้วก็จะคิดว่ามันเป็นกีฬาที่แปลกใหม่น่าค้นหานะครับรวมถึงสมาชิกเก่าๆที่เล่นบีบีกันอยู่แล้วด้วยก็เดี๋ยวไงวันนี้ผมจะมาพูดคุยเรื่องเกี่ยวกับบีบีกันให้ฟังกันนะครับเล็กๆน้อยๆและไฮไลท์ของวันนี้ก็คือผมจะมารีวิวปืน Glock 34ค่าย WE เป็นปืนที่ผมใช้เป็นประจำให้ทุกคนได้ดูกันนะครับยังไงไปชมกันเลยครับก่อนที่เราจะมาเริ่มรีวิวปืนให้ชมกันเนี่ยผมมีเรื่องที่อยากจะบอกสมาชิกที่เข้ามาศึกษาบีบีกันใหม่ๆให้ทราบกันนะครับรวมถึงสิ่งที่ควรรู้เล็กๆน้อยๆสำหรับคนที่เล่นบีบีกันอยู่แล้วนะครับถ้าใครที่เล่นมานานแล้วนะครับแล้วอยากดูรีวิวหรือว่ามาเพื่อศึกษาการรีวิวครับก็ข้ามไปดูรีวิวได้เลยนะครับโอเคคำถามที่พบบ่อยครับ1บีบีกันคืออะไรบีบีกันก็คือสิ่งที่สร้างขึ้นมาเพื่อเรียนแบบปืนจริงนะครับรวมถึงลักษณะการใช้งานเพียงแต่ว่ามันเนี่ยสามารถยิงออกไปได้ก็เพียงแค่กระสุนครับที่เป็นเม็ดสีขาวๆครับแค่นี้ครับขนาด6มิลลิเมตรครับด้านนอกน่าจะทำจากเซรามิกครับแล้วก็ด้านในฝังปูนปัตเตอร์ไว้เต็มลูกแค่นี้ครับจึงไม่เป็นอันตรายกับสิ่งมีชีวิตแน่นอนนะครับถ้าอยู่ในมือของคนที่ใช้งานเป็น2แล้วบีบีกันใช้ทำอะไรและห้ามเอาไปทำอะไรบ้างบีบีกันนะครับซื้อมาเพื่อเล่นในสนามเป็นกีฬาบีบีกันได้นะครับ2คือเอามายิงเป้ากันในบ้านนะครับเป็นกิจกรรมนันทนาการได้3คือเอามาเพื่อที่จะใช้ฝึกซ้อมการใช้งานของปืนจริงนะครับคุณสามารถซื้อบีบีกันที่มีลักษณะเหมือนปืนจริงที่คุณครอบครองอยู่ได้เพื่อเอามาฝึกชักออกจากซองฝึกกริปฝึกเปลี่ยนแมกกาซีนอะไรอย่างเงี้ยฮะเพื่อที่จะทำให้มือและประสาทสัมผัสของคุณเนี่ยมันไวขึ้นในการใช้ปืนนั้นเพื่อเป็นประโยชน์ต่อตัวคุณนะครับ3ใครที่ควรจะครอบครองบีบีกันได้หรือว่าคุณสมบัติของคนที่จะครอบครองบีบีกันได้มีอะไรบ้างนะครับ1คือต้องเป็นคนที่มีวุฒิภาวะครับ2คือต้องเป็นคนที่ศึกษาเรื่องของการใช้อาวุธปืนมาบ้างแล้วนะครับเช่นถ้าคนที่ศึกษาเรื่องการใช้อาวุธปืนมาบ้างแล้วเนี่ยครับจะรู้เลยว่าถ้าสมมุติผมหยิบปืนขึ้นมาอย่างนี้นะครับคนที่หยิบปืนดูครั้งแรกอุ้ยนี่มันปืนนี่นะอุ้ยไอแบบนี้เขาเรียกว่าใช้ปืนเป็นหรือไม่เป็นอันนี้ผมไม่บอกนะครับกับอีกคนประเภทหนึ่งที่เห็นปืนชักปืนออกมาโป๊กโอเคแบบนี้ผมไม่บอกนะครับว่าใครใช้ถูกหรือผิดอันนี้ต้องให้ผู้ชมเป็นคนตัดสินแล้วล่ะครับว่าแบบไหนจึงจะเป็นคนที่ศึกษาการใช้อาวุธปืนมาดีแล้วนะครับดังนั้นก่อนที่จะครอบครองปืนบีบีกันก็ต้องเป็นคนมีวุฒิภาวะนะครับแยกแยะอารมณ์โกรธอารมณ์ถูกผิดอะไรออกอย่าเอาบีบีกันไปใช้ตามอารมณ์นะครับแล้วก็ศึกษาการใช้อาวุธปืนมาพอสมควรครับ3การใช้งานทั่วไปแล้วก็อุปกรณ์นะครับการใช้งานก็ต้องขึ้นอยู่กับแก๊สครับเพราะต้องอัดแก๊สเข้าไปก่อนทำการยิงนะครับแล้วก็ซิลิโคนสเปรย์ที่จะใช้พ่นบำรุงตรงจุดเคลื่อนไหวแล้วก็จุดที่เป็นยางโอลิงต่างๆเพื่อบำรุงรักษานะครับยกเว้นอย่างเดียวที่ห้ามพ่นเข้าไปคือตรงเรือนฮอปครับเพราะมันจะทำให้เรือนฮอปจับลูกไม่อยู่ทำให้ลูกกระสุนไม่มีความแม่นยำคือแทบเจ๊งครับง่ายๆครับวิธีแก้ปัญหาก็คือคุณถอดฮอปออกมาแล้วไปล้างด้วยน้ำมันลอมสันเพื่อล้างคราบน้ำมันออกแล้วตากให้แห้งเท่านั้นเองครับแล้วก็ก่อนที่จะเล่นก็แนะนำให้ศึกษาคู่มือซะก่อนนะครับมันก็อาจจะบอกเรื่องทั่วไปเช่นส่วนประกอบของปืนแล้วก็วิธีใช้งานคร่าวๆนะครับแต่ส่วนที่สำคัญอยู่ตรงนี้ครับคือวิธีการถอดประกอบปืนเบื้องต้นแล้วก็ชิ้นส่วนอะไหล่ต่างๆที่มีอยู่ในตัวปืนครับฝากให้ลองอ่านกันสักเล็กๆน้อยๆเปิดคู่มือก่อนนะครับซื้อมาโอเคก็เรื่องที่อยากจะบอกก็มีแค่นี้เลยครับ หลายก็เหลือเกินลืมบอกไปว่าวิธีการห้ามเอาไปทำอะไรบ้าง1คือแปลงใช้กระสุนจริงครับมันไม่ทนทานต่อกระสุนจริงแน่นอนครับ2คือยิงสิ่งที่ไม่ใช่ไอเม็ดกลมๆสีขาวๆตะกี้ครับเอาไปยิงลูกเหล็กขนาดเท่ากันหรือยิงลูกแก้วเนี่ยอันนี้เป็นสิ่งที่ไม่สมควรครับเพราะมันจะทำให้ลำกล้องในเนี่ยพังเร็วมากนะครับ3คือเอาไปเล่นยิงกับคนที่ไม่เล่นด้วยกับเรานะครับเอาไปเล่นแบบพี่เลนไอ้ตรงนี้ไม่สมควรครับเพราะถ้าเข้าตามันเป็นอันตรายได้ครับและนั่นทำให้คุณจัดอยู่ในหมวดหมู่ของคนที่ขาดวุฒิภาวะในการใช้งานครับ4คือการพกพาต้องตามปืนจริงครับคือห้ามพกพาเปิดเผยให้คนเขาตกใจกันต้องพกพาให้เป็นระเบียบเรียบร้อยแล้วก็แยกกระสุนออกจากตัวปืนก็ขอฝากเอาไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปชมรีวิวกันต่อเลยดีกว่า เลิกชั่วโมงเรียนประวัติศาสตร์กันได้แล้วอยากฟังผมบ่นมาได้สักระยะหนึ่งโอเคคราวนี้
เข้าจุดที่หลายๆคนอาจจะรอดูมาตลอดกันสักทีนี่คือกล่องใส่ปืนบีบีกันกล็อก34ของค่าย WE ครับเป็นเจน3นะครับ กล่องทำจากลังกระดาษปกตินี่นะครับแต่พอเปิดมาก็จะพบกับตัวปืนถ้าซื้อปืนมาใหม่ๆปืนจะถูกห่ออยู่ในถุงพลาสติกแบบนี้ครับก็หยิบออกมาดูได้เลยครับแล้วก็แมกกาซีนถูกใส่อยู่ตรงนี้นะครับส่วนอย่างอื่นที่เห็นรกเป็นเนี่ยอันนี้เป็นบ่อแม็กแต่งนะครับแต่ว่าผมใช้ไปสักพักนึงแล้วผมรู้สึกผมไม่ค่อยชอบผมชอบแบบอนุรักษ์นิยมมากกว่าคือให้มันเหมือนเดิมไปเน้นแต่งภายในเอานะครับอันนี้อาบซิลิโคนไว้อยู่แล้วนะครับปืนปลอดภัยนะครับแมกกาซีนไม่มีลูกเอาล่ะเรามาเริ่มรีวิวกัน วิภาคภายนอกนะครับนี่คือบอกไปหลายรอบแล้วนะว่ามันคือปืนอะไร Glock 34ของค่าย WE Gen 3ครับ Gen 3แตกต่างกับ Gen 4ตรงที่ Gen 3เนี่ยมันจะไม่มีประกับตรงนี้มาให้เปลี่ยนนะครับถ้าเป็น Gen 4มันจะมีมาให้เปลี่ยน2เบอร์ก็คือจะสามารถเลือกได้ว่าจะติดเบอร์ไหนเพื่อที่จะให้มันเข้ากับอุ้งมือของเรานะครับแต่สำหรับผมรู้สึกว่า Gen 3ผมก็ชอบนะก็จับโอเคสบายมืออยู่นะครับอีกอย่างคือผมเป็นคนค่อนข้างมือใหญ่ด้วยนะขอบอกไว้ก่อนเพราะว่าจับแบบนี้แล้วมันก็รู้สึกมันเป็นฟูลไซส์อะนะถ้าผมจับพวกสแตนดาร์ดเช่นก๊อก17นะครับขนาดก๊อกนะขนาดก๊อก17จะเล็กกว่าก๊อก34นะครับถ้าผมจับ17ผมจะรู้สึกเหมือนคอมแพคแต่ถ้าจับ19นี่จะจิ๋วไปเลยทีนี้ไม่ต้องบอกนะครับว่าจับ26แล้วมันจะเป็นยังไงปืนอยู่ในมือครับ โอเคโทษทีครับนอกเรื่องไปนิดนึงเฟรมปืนด้านบนเนี่ยทำจากเหล็กผสมนะครับไม่ใช่โลหะแท้แต่ว่าเป็นน่าจะเป็นโลหะผสมพวกอลลอยนี่ผมไม่แน่ใจแล้วก็ลำกล้องนอกเป็นเหล็กนะครับศูนย์ตรงนี้ดูเหมือนติดมากับตัวปืนนะติดมาแนบเนียนมากจริงๆแล้วมันสามารถถอดได้นะครับทั้งหน้าทั้งหลังครับเฟรมปืนตรงนี้เป็นพลาสติกนะครับหลายคนอาจจะสงสัยว่ามันคงทนไหมขอบอกเลยครับว่าไม่ต้องห่วงครับมันทนโคตรเลยครับทนมากแต่อย่าไปโดนไฟเขาพออันนั้นน่าจะรู้กันอยู่ก็สังเกตว่าตรงบ่อแม็กเนี่ยครับไม่ใช่เรียกว่าขอเรียกว่าบ่อแม็กแล้วกันนะตรงเนี้ยมันดูค่อนข้างบางครับตอนแรกผมซื้อมาผมสงสัยว่ามันจะแข็งแรงไม่หว่ามันจะบิดง่ายบอกได้เลยครับมันแข็งแรงแน่นอนทนทานเพราะว่าผมฝึกเปลี่ยนสไลด์ผมฝึกเปลี่ยนแมกกาซีนบ่อยมากๆครับแล้วบางทีมันก็เผลอไปกระแทกอะไรเงี้ยครับแต่ปากแม็กผมไม่เคยแตกนะก็ควรระวังปากแม็กแตกเพราะปากแม็กนี้เป็นพลาสติกผมกระแทกเข้าไปบ่อยมากหลายครั้งก็แทกโป้งป้างโป้งป้างแต่ว่ามันแทบไม่มีรอยเลยครับรอยมีน้อยมากครับอาจจะเป็นรอยขีดข่วนนิดนึงแต่ว่าพลาสติกมันไม่ได้ยุบไม่ได้บุบอะไรลงมาเลยนะครับดังนั้นเรื่องความทนทานเนี่ยเชื่อถือได้ครับถึงเป็นเฟรมพลาสติก ABS แต่ก็แข็งแรงสะใจนะครับบางคนที่ชอบความสมจริงอาจจะขัดใจกับรอยตะเข็บแบบนี้ครับก็จะมีอยู่ทั่วเห็นในเฟรมสไลด์นะครับมีหลายจุดก็สามารถขัดออกได้ถ้าต้องการนะครับโอเควิภาคภายนอกและวัสดุไปแล้วทีนี้เรามาดูรายละเอียดบนตัวปืนกันบ้างบนสไลด์จะเขียนว่า G34 Tactical 9/19นะครับในปืนจริงตรงนี้จะเขียนว่า Glock เลยนะครับแต่ว่านี้เขาหลีกเลี่ยงเรื่องลิขสิทธิ์ก็เลยไม่ได้เขียนมาให้ดูเหมือนปืนจริงนะครับตรงนี้เขียนว่า WE ก็นั่นแหละครับเหตุผลเดิมเหมือนกัน แล้วก็ที่แตกต่างจาก Gen 4อีก2จุดด้วยกันก็คือปุ่มปลดแม็กนะครับอันนี้ปุ่มปลดแม็กจะค่อนข้างเล็กแต่พอใช้ไปบ่อยๆผมฝึกใช้ไปมันก็ไม่มีปัญหาครับก็ใช้จนชินแล้วนะครับแล้วทีนี้ถ้าปุ่มปลดแม็กมันใหญ่กว่าเดิมก็จะใช้ง่ายขึ้นหรืออาจจะมีปัญหาเพราะว่าผมมักจะเผลอไปกดปุ่มปลดแม็กเสมอถ้าปุ่มปลดแม็กมันใหญ่แต่ก็ดีครับปุ่มปลดแม็กใหญ่ๆปลดง่ายครับแล้วก็สไลด์ตรงนี้เป็นสไลด์ไม่คันแขวนสไลด์นะครับคันแขวนสไลด์นี้จะเป็นเหลี่ยมเพชรออกมาไม่เหมือน Glock 17หรือ19นะครับครับถ้าเป็นพวกที่ไซส์ใหญ่แบบนี้มันจะเป็นคันแขวนแบบเหลี่ยมเพชรมันสามารถทำให้คุณแขวนสไลด์ง่ายมากนะครับเวลาที่ต้องการแขวนสไลด์ด้วยตัวเองอันนี้มันค้างให้อัตโนมัตินะเนื่องจากใน Mac มันไม่มีลูกเลยแล้วก็ตัวความปลอดภัยอาวุธไปหมดแล้วนะครับด้านนี้โลโก้ก็จะเห็นดังภาพครับตรงนี้เขียนว่า Made in ไต้หวันนะครับตรงนี้เราบอกว่าเป็น Gas Blowback นะครับคือบอกระบบมันนั่นเองก็ประมาณนี้เลยครับผมแล้วก็ในเรื่องของการใช้งานนะครับเซฟตี้ของมันก็มีอยู่2จุด1ก็คือตรงนี้ครับสมมุติขึ้นลำไปแล้วเนี่ยแล้วผมกดเอาอะไรแยงเข้าไปเคลียร์แผ่นเหล็กนี่ครับแล้วดันเข้าไปตามลูกศรเนี่ยปืนมันจะค้างครับก็คือไม่สามารถเหนี่ยวไกไม่สามารถขึ้นสไลด์อะไรได้เลยนะครับคือค้าง 100% ครับวิธีแก้ก็ดันกลับปืนก็ใช้งานได้ปกตินะครับแต่ผมไม่ชอบใช้เท่าไหร่เพราะว่ามันต้องใช้เข็มอันใหญ่ๆอ่ะค่อยๆดันหรือไม่ก็ปลายกรรไกรอันเล็กๆนะครับมันแข็งมันดันยากผมไม่มีเล็บด้วยแล้วก็เซฟตี้อย่างนึงก็คือเหมือนปืนจริงครับโอเคเนี่ยครับเห็นชัดเจนแล้วนะ
เห็นนิดนึงนะจริงๆมันจะออกมาโดกว่านี้ยังไม่เห็นแป๊บนึงนะเนี่ยเห็นชัดแล้วครับคือไกมันจะมีลิ้นอยู่ด้วยนะครับถ้าสมมติว่ากดไกจากด้านข้างเนี่ยไม่ว่าจะด้านไหนเนี่ยมันจะไม่มีทางลั่นครับอันนี้ผมเสียงให้ดูเลยนะแต่ว่าไม่มีลูกถ้าลั่นไปออกแต่แก๊สเปล่าแต่ถ้าแบบนี้ครับเห็นไหมมันจะเหนียวไกได้ก็ต่อเมื่อดันลิ้นหน้าไกไปแล้วเท่านั้นเซฟตี้ของกล็อกเหมือนปืนจริงครับคือเซฟตี้อยู่ที่นิ้ว100%เลยครับเมื่อขึ้นลำไว้แล้วนะถ้านิ้วไม่เข้าไปเหนียวมันก็ไม่ลั่นนะไกมี2จังหวะคือกดลิ้นหน้าไกยุบไปแล้วนะ1 2กดมาแน่ถ้ากดไปมากกว่านี้นิดนึงแล้วออกแรงพอปืนก็จะลั่นครับมันก็เท่านี้เอง การใช้งานของมันนะ0เป็น0ต่อสู้นะครับไม่ใช่0ปั้นเป้าแล้วก็0จะไม่เหมือน17หรือ19ครับที่ว่ามันจะเป็นขีดตัว U มาให้อันนี้ด้านหลังเป็นแต้มจุด2จุดเลยนะครับลายกันลื่นก็มีลายกันลื่นก็จะแตกต่างกับ Gen 4นะครับแตกต่างกันนะส่วนแมกกาซีนนี่เป็นเหล็กทั้งรุ่นนะครับมีน้ำหนักค่อนข้างมากด้านหลังมาร์กกระสุน17นัดเหมือนในปืนจริงนะครับฝาปิดตูดแม็กก็ไม่เหมือนปืนจริงครับก็เขียนถึง WV ชัดเจนแล้วก็ส่วนวาล์วเติมนี้ที่ผมชอบเลยก็คือมันเป็นสีเงินครับไม่รู้มันจะเหมือนสีทองเหลืองไหมแต่ผมรู้สึกว่าสีเงินมันดูแข็งแรงกว่า นี่ความเห็นส่วนตัวนะแล้วก็ความรู้สึกในการถือจับอะไรเนี่ยมันก็กระชับแน่นดีนะครับพูดตรงๆนะคือผมเคยมีความคิดที่ว่าปืนเหล็กยังไงก็ดีกว่าปืนโพลิเมอร์อยู่แล้วแต่พอไปมาเนี่ยผมมีทั้งคือผมก็เคยจับปืนเหล็กมาบ้างแต่ว่าปืนโพลิเมอร์นี้ผมจับบ่อยที่สุดแล้วอะครับคือรู้สึกว่ามันจับได้มันเคยมือมันคุ้นแล้วก็สมบุกสมบันดีใช้งานได้เยอะนะครับดังนั้นในแง่ของปืนจริงก็ผมคงเผื่อจะให้ปืนโพลิเมอร์มาบ้างเมื่อผมโตขึ้นแล้วผมมีโอกาสได้ซื้อปืนจริงนะครับส่วนของบีบีกันผมชอบจับปืนโพลิเมอร์มากกว่านะครับอันนี้เป็นความรู้สึกส่วนบุคคลนะฮะแล้วก็ภายนอกมีตรงนี้ก็สามารถติดเลเซอร์หรือว่าติดไฟฉายนะครับมีรางมาให้ติดอยู่นะฮะโอเคครับทีนี้มาพูดถึงการใช้งานประสบการณ์ส่วนตัวกันบ้างที่ผมใช้งานบ่อยๆนะแล้วก็อยากแนะนำให้ทุกคนทำเลยก็คือติดเทปครับติดเทปที่แมกกาซีนเทปกว้างประมาณนี้นะติดจากตรงเนี้ยอย่าเข้าไปถึงรางนะครับติดจากตรงนี้ลากไปวนมาสุดที่ตรงนี้ให้เทปลงเข้าไปในร่องนี้เลยก็ได้มันจะทำให้เวลาเสียบแมกกาซีนไปแล้วเนี่ยเห็นไหมมันจะมีพื้นสเปซจนแมกกาซีนสามารถเคลื่อนอยู่ได้มันจะไม่การเสียบแมกกาซีนนั้นแมกกาซีนแน่นกริปเลยครับแล้วก็ตรงนี้ครับถ้าไม่อยากให้ฐานตูดสไลด์เนี่ยมันโยกเยกได้ครับมันจะโยกได้นิดนึงแล้วแต่นะบางคนชอบให้มันฟิตใช่ไหมก็ง่ายๆครับคุณก็แค่ดึงตูดสไลด์ออกมาเอายางมัดผมผู้หญิงครับมารองไว้ตรงนี้ก่อน1ชั้นครับยางบางๆนะแล้วก็ใส่กลับเข้าไปเท่านี้มันก็แน่นกึบแล้วครับนั่นคือทิปในการใช้งานทีนี้ส่วนตัวผมยิงมันไปแล้วประมาณไม่ใช่ประมาณเกิน10,000 นัดเพราะว่าผมใช้ยิงหมดกระสุนไปหลายถุงมากก็ยิงแต่ปืนเนี้ยจนคล่องแล้วครับก็ยังดีนะคือยังไม่หลวมมีเสียงนิดนึงนะตรงนี้แต่ว่าสไลด์นี่ยังครอบติดกับตัวปืนแน่นนะครับขยับในแนวนี้เนี่ยโครงแค่นิดเดียวครับแทบไม่ขยับเลยส่วนแนวนี้ก็ถ้าไม่ออกแรงจริงมันก็ไม่ขยับครับฟิตติ้งดีนะครับดีครับแล้วก็ใช้งานนี่คือต้องแต่งแม่นภายในนะครับแล้วก็ที่ยิงมา10,000 นัดเนี่ยหลังจากที่แต่งแม่นแล้วเคยมีอะไรพังแค่อย่างเดียวครับก็คือมันมีอาการยิงรัวได้ครับแบบนี้ครับนั่นแหละครับสาดเสียเทเสียครับออกไปหมดแม็กทันทีเลยครับตรงนี้ผมก็ไปหาข้อมูลมาจากหลายๆที่แล้วก็channel YouTube หลายๆช่องนะครับว่าการยิงรัวนี่เกิดจากอะไรสุดท้ายก็คือเปลี่ยนชุดลั่นไกใหม่ยกชุดครับมันก็หายรัวแต่การที่ยิงรัวแล้วผมฝืนใช้ต่อไปนั้นน่ะมันส่งผลให้ปืนเรือนฮอปขามันหักนะครับแล้วก็ลำกล้องนอกเกือบพังเพราะว่ามันบี้เหล็กมันบี้ครับผมก็อยากจะเตือนไว้เลยว่าจริงๆแล้วปืนสั้นบีบีกันเนี่ยไม่ควรใช้แบบที่มันยิงรัวได้นะครับเพราะว่ามันเกินความจำเป็นแล้วก็ปืนจะพังแล้วก็สึกหรอเร็วมากๆนะครับบวกกับมันใช้ไม่ทนด้วยเพราะแมกกาซีนก็จะเย็นเร็วมากใช่ไหมดังนั้นซื้อปืนสั้นทันทีสนับสนุนว่าควรซื้อปืนที่มันยิงได้ทีละนัดดีกว่าเนาะมันจะทนแล้วก็ใช้งานได้ดีกว่าเยอะเลยเคยพังตรงนั้นไปเนาะแล้วก็ข้อเสียของก๊อกหลายๆคนที่หลายๆคนต้องรับให้ได้เลยนะคืออย่างนี้ฮะถ้าคุณขึ้นสไลด์กระชากสไลด์ไปด้านหลังแล้วปล่อยมันจะขึ้นลำได้ครับแต่ถ้าหากว่าคุณผ่อนแรงให้มัน
พอแรงสักนิดค่อยปล่อยอันนี้ยังได้นะพอแรงค่อยปล่อยเห็นไหมมันค้างแล้วผมก็ต้องดันมันนิดนึงมันถึงจะกลับเข้ามาได้นั่นเป็นเพราะว่าล้อแบริ่งด้านหลังของมันนะครับมันไม่ได้เป็นแบบที่แต่งมาควรใช้เป็นแบบตลับลูกปืนมันจะลื่นกว่านี้มากไม่ว่าจะผ่อนสไลด์ยังไงมันก็จะดีดกลับได้เสมอนะครับอันนี้คือเป็นนิสัยของผมแล้วว่าดึงสุดปล่อยเลยครับไม่ต้องช่วยประคองมันนะครับดึงเสร็จก็ปล่อยไปเลยดึงค้างหลังครับดึงสุดปล่อยไม่ต้องช่วยผ่อนนะครับโอเคสำหรับการใช้งานก็ตรงนี้แค่นี้นะครับส่วนที่ฝืดบ่อยๆไม่ใช่ฝืดเสียดสีบ่อยๆครับก็ตรงนี้กับตรงนี้ครับมันก็ใช้ลมดำใหม่ได้นะครับแต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีโครงการจะทำนะครับโอเคทีนี้มาดูปืนภายในกันบ้างนะครับว่าแต่งอะไรไปบ้างเพื่อสเปคการใช้งานเป็นไปอย่างที่เราต้องการภายในของปืนนี้เป็นเหล็กนะครับเครื่องในเป็นเหล็กทุกอย่างมีแค่เฟรมเท่านั้นที่เป็น ABS นะครับคงทนสะใจแน่นอนนะครับโอเคเฟรมวางไปก่อนนะครับเฟรมตรงนี้ก็จะมีโยงไกไปข้างล่างนะครับมีสะพานไกนะฮะแล้วก็มีชุดลั่นไกตรงนี้นะครับเวลาที่ถอดสไลด์ออกเนี่ยให้ขึ้นลำออกก่อนแล้วดึงแหนบตรงนี้ทั้งสองข้างลงนะครับแล้วก็ดันท้ายสไลด์มามันก็จะไหลออกมาได้โดยง่ายจากนั้นก็ไม่ต้องทำอะไรนะครับบางคนเผลอไปลั่นไกเห็นไหมแฮมเมอร์ตรงนี้มันจะขึ้นมาเขาเรียกว่าลูกแบริ่งที่หมุนนะครับมันส่งผลให้ก๊อกสไลด์เนี่ยมันฝืดจากที่ผมไปดูมานะเขาก็แนะนำให้ซื้อแบริ่งตรงนี้มาแต่งใหม่ครับแต่ว่าตอนนี้ผมไม่มีโครงการซื้อนะเพราะว่าเห็นว่ามันยังใช้งานได้อยู่แล้วก็ไม่ส่งผลเสียอะไรเท่าไหร่ครับชุดโครงนี้ก็จะมีเหล็กนะครับยึดลงไปด้วยนี่ครับน็อตปกติเท่านี้ครับปุ่มปลดแม็กก็ทำงานง่ายๆเลยไม่เห็นไหมเนี่ย นูนขึ้นมานิดนึงโอเควางไปนะครับวางไปก่อนสาระสำคัญอยู่ที่ด้านบนครับว่าผมเซตติ้งอะไรเข้าไปบ้างจึงทำให้มันค่อนข้างแม่นในระดับที่น่าพอใจนะครับถอดดันไกด์หลอดนะครับดันท้ายไกด์หลอดมายกขึ้นด้านบนนิดนึงแล้วก็ดึงมันออกมาแบบนี้ครับวางไกด์หลอดเอาไว้ดึงตัวเทปเปอร์ขึ้นมาครับนี่ครับตัวเทปเปอร์วางไว้ทีนี้จะเห็นเรือนฮอปอยู่ตรงนี้นะครับแล้วนี่เป็นลำกล้องนอกให้จับลูกสูบตรงนี้ไว้ครับแล้วก็ดึงเรือนฮอปออกมาเห็นไหมฮะเนี่ยมันลำกล้องนอกที่ติดกับเรือนฮอปก็จะสามารถยกออกมาได้โดยง่ายนะครับตรงนี้ก็จะเป็นเสื้อสูบกับลูกสูบนะครับผมเคยให้พี่คนหนึ่งช่วยดูปืนนี้ให้ครับแล้วเขาก็เปลี่ยนความยาวของน็อตตรงนี้เพื่อไม่ให้ลูกสูบมันกระพือนะครับอันนี้ต้องยกเครดิตให้พี่เขาด้วยนะครับถ้าจะไม่ผิดบอกที่บ้านที่อยู่พี่เขาไปก็ไม่ดีเนาะเอาเป็นว่ามีพี่ที่เคยช่วยผมเอาไว้ครับก็ขอบคุณมากนะที่นี้นะครับถ้าพี่มาดูคลิปนี้อยู่แล้วก็นี่คือหัวใจของความแม่นครับไม่เกี่ยวลำกล้องนอกถอดทิ้งไปไอ้ตรงนี้สึกไปนิดหน่อยนะเพราะว่ายิงเยอะมากแต่ก็ยังทนนะครับตรงนี้เป็นรอยขีดข่วนสีขาวๆก็ถ้าเอาไปลมดำก็น่าจะช่วยได้หายครับโอเคทีนี้มาดูตรงนี้กันตรงนี้ที่ผมแต่งไปนะครับเวลาผมซื้อปืนมาเนี่ยผมซื้อของแต่งมาเลยก็คือท่อรีดของเอ็ดแอร์ซอฟนะครับแล้วก็ยางฮอปลีฟของเอ็ดแอร์ซอฟเหมือนกันนะครับก็มันทำให้การยิงเนี่ยดีขึ้นมากเลยแล้วก็เรือนฮอปตรงนี้ครับตอนที่ชุดลั่นไกเสียแล้วมันยิงรัวได้เนี่ยผมฝืนยิงรัวไปแล้วมันก็ทำให้ขาตรงนี้ครับของเห็นชัดไหมเอ่ยขาใต้เรือนฮอปเนี่ยมันหักไปทั้งขาเลยครับก็เลยจำเป็นที่จะต้องซื้อเรือนฮอปอันใหม่มาด้วยซึ่งผมเลือกซื้อเป็นแบบอลูมิเนียมของมารูอินะครับแต่ก็ต้องแก้ไขนิดหน่อยคือว่ามันจะมีส่วนติ่งที่เกินมาตรงนี้ครับที่เห็นเป็นรอยมันเกินขึ้นมาพอสมควรนะผมก็เลยต้องตะไบออกจนมันสามารถเอามาใส่ในลำกล้องนอกของเจ้า WE ได้น็อตยึดถ้าเราตอนแรกครับที่เรือนฮอปมันเป็นของ WE นะเราถอดเรือนฮอปออกเพื่อที่จะเปลี่ยนฮอปกับท่อรีดเนี่ยบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าผมเคยเจอแล้วว่าถ้าใช้ไขควงที่มันคุณภาพไม่ดีครับไขควงตามตลาดนัดเนี้ยมันจะทำให้เกลียวไม่ใช่เกลียวเขาเรียกว่าร่องที่เป็นรูปตัวบวกครับของหัวน็อตมันหวานได้ก็คือทำให้ไขไม่ออกเพราะว่าเดี๋ยวนี้ครับถ้าซื้อปืนมานะส่วนมากเขาจะใส่น้ำยายึดเกลียวไว้ละดังนั้นจะไม่ต้องใช้ไขควงเทพพอสมควรของผมเคยทำจนหัวเยินไปน็อตหนึ่งครับถอดออกอันนึงอีกอันนึงหัวเยินชิบหายก็เลยแจ้นไปหารุ่นพี่ที่รู้จักกันนะครับแล้วก็เขาก็ได้ช่วยออกให้ก็เป็นพระคุณ ส่วนเรือนฮอปตัวนี้มันแตกต่างจากเรือนฮอปเดิมยังไงก็คือด้านบนครับที่เป็นตัวกดฮอปมันใหญ่กว่าเดิมมากเลยครับแล้วก็สามารถกดฮอปได้ลึกจริงๆนะครับ
นี่เห็นไหมเนี่ยน่าจะให้เห็นติ่งฮอปที่กดลงมานะครับแต่ว่าในกล้องผมไม่แน่ใจว่าเห็นไหมก็ประมาณนี้ครับส่วนตรงนี้ผมพันเอาไว้เพื่อให้มันประคองตัวอยู่ในลำกล้องนอกได้ดีครับจะได้ไม่โยกมากเพื่อเพิ่มความแม่นของลูกนะครับก็เท่านี้ส่วนเรือนฮอปด้านในตรงนี้เป็นที่อยู่ของยางฮอปนะครับแล้วก็ติ่งก้านกดฮอปตรงนี้ปรับฮอปให้กดปรับให้ก้านกดฮอปมันกดฮอปมากหรือน้อยเนี่ยก็หมุนตรงนี้นะครับถ้าว่าหมุนไปด้านนี้ครับมันก็จะกดฮอปลงไปมากขึ้นแต่ถ้าคลายไปด้านนี้มันก็จะกดฮอปน้อยลงตรงนี้ต้องยิงทดสอบมันเอาเองนะครับพยายามหาที่กว้างๆไกลๆแล้วยิงถ้าลูกมันพุ่งไปแล้วตกทันทีเนี่ยก็ให้ปรับฮอปใหม่พยายามปรับอย่างละนิดนะครับแล้วดูว่าให้ลูกมันเนี่ยพุ่งตรงไปไกลที่สุดระยะหนึ่งจากนั้นลูกลอยขึ้นนิดนึงแล้วก็ค่อยๆตกตามลำดับพุ่งตรงไปครับระยะประมาณ10 เมตรนี้ต้องตรงฉิวเลยนะครับแล้วก็อาจจะค่อยเอียงไปทางไหนทางนึงก็ได้ของผมนี่คือขึ้นพอ10 เมตร15 เมตรเนี่ยตรงฉิวครับพอสัก15 เมตรเนี่ยลูกมันจะค่อยๆเหินขึ้นแล้วก็ค่อยๆเอ็นแล้วก็ตกลงนะครับก็ทำได้ดีที่สุดประมาณนั้นแหละประมาณ15นี่ตรงฉิวครับยิงโดนคนแน่หมายถึงเล่นในสนามนะไม่ใช่ยิงจริงๆเท่านี้ครับชุดลั่นไกก็เปลี่ยนไปใหม่ครั้งหนึ่งเปลี่ยนแค่นี้เองครับยิงไปประมาณ10,000 นัดแล้วทนไม่ทนแล้วแต่วิจารณญาณแต่ของผมเห็นว่ามันเป็นปืนที่แนะนำแล้วก็คุ้มค่ากับการใช้งานมากครับโอเคก็คงเป็นประมาณนี้นะครับในส่วนของคลิปรีวิวพูดกันมาซะตั้งนานเลย วิธีประกอบกับก็เอาเรือนฮอปพร้อมท่อรีดใส่ไปในลำกล้องนอกครับแล้วก็ใส่ย้อนทางกลับเข้าไปนะครับถ้าไม่พอใจการใช้งานก็อาจจะซีลลมก็ได้ครับซีลบริเวณเนี้ยบริเวณของท่อรีดที่ใส่เข้าไปในเรือนฮอปครับก็ซีลไว้ก่อนเผื่อลมมันรั่วแต่ว่าของผมคิดว่าไม่ต้องซีลลมแล้วล่ะเนาะมันก็โอเคแล้วอะแล้วเวลาที่คุณเซตปืนให้ฮอปเนี่ยมันรับกับกระสุนแบบไหนเนี่ยเช่นของผมเนี่ยจะเซตไว้กับน้ำหนัก 0.3 กรัมยี่ห้อ M-Top นะครับก็พยายามเลือกกระสุนยี่ห้อกระสุนที่หาง่ายแล้วก็ใช้ประจำนะครับเพราะว่าเวลาที่คุณเซตกระสุนแบบไหนเข้าไปให้เหมาะกับตัวปืนของคุณแล้วเนี่ยคุณจะต้องใช้กระสุนน้ำหนักนั้นและของยี่ห้อนั้นตลอดครับเพราะถ้าว่าคุณเปลี่ยนยี่ห้อหรือเปลี่ยนน้ำหนักกระสุนก็ชิบหายครับต้องมาเซตกันใหม่นะฮะเลือกกระสุนที่มีคุณภาพครับเท่านั้นเองแล้วก็หาของปลอมยากส่วนตัวผมก็บอกไปแล้วนะว่าใช้ยี่ห้ออะไรไม่แนะนำไม่ใช่ 0.2 นะ 0.2 กรัมนี่คือเขาให้ออกแบบมาสำหรับยิงวัดความเร็วกระสุนต้นกระบอกเฉยๆของผมเนี่ยเพราะว่าลำกล้องมันยาวแล้วผมก็ใช้แก๊สแรงเนาะและให้มันสู้ลมผมก็จะใช้ลูกหนัก 0.28 หรือ 0.30 นะครับให้มันสู้ลมแล้วก็พุ่งตรงลูกมันจะนิ่งขึ้นมากครับคือไปช้าแต่ว่ามันจะเห็นลูกพุ่งชัดเจนครับเพราะลูกมันนิ่งก็จะใส่กลับเข้าไปก็ไม่ได้เพราะว่าแฮมเมอร์มันขวางอยู่ก็ง่ายๆกดติ่งตรงนี้แล้วก็ดันตัวลูกล้อแฮมเมอร์กับอีกตัวหนึ่งที่เป็น2 ก้อนเนี่ยครับเข้ามาด้านหลังค้างไว้ละทีนี้ก็สวมกลับได้ทางเดิมนะครับตรงนี้มันจะมีติ่งอยู่ก็ตรงนี้ก็จะเป็นรางนะครับก็สวมกลับได้เลยสวมตรงๆดูถ้าไม่ฝืนอะไรก็จะสามารถเลื่อนเข้าไปได้ง่ายๆเลยนะครับเห็นไหมเรียบร้อยครับลิ้นก็ทำงานปืนกลับสู่สภาพปกติครับนี่ก็พร้อมใช้งานแล้วโอเคก็คงจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้แล้วครับไม่ได้ลองยิงให้ดูเนาะมีทิปอีกอย่างหนึ่งก็คือเวลาที่คุณยิงจนกระสุนหมดนะครับสไลด์มันจะค้างแบบนี้ใช่ไหมผมรู้สึกว่าเมื่อใช้ไปนานๆแล้วเนี่ยผมใช้คันแขวนสไลด์ประจำนะครับเวลาสมมติตบแม็กใหม่กับเข้าไปผมก็จะกดคันแขวนสไลด์ทันทีเพื่อโหลดกระสุนใหม่เพื่อพร้อมยิงแต่ผมสังเกตว่ามันจะไปครูดเอาตรงเห็นเนื้อสีขาวๆนั้นนะครับใช่ครับเพราะว่าคันแขวนสไลด์เนี่ยเวลามันกดลงมันจะไปครูดกันกับเจ้าตัวสไลด์ที่พยายามดันไปข้างหน้าครับทำให้เหล็กด้านนอกนี่มันเอียงลงไปประมาณ20 องศา35กะโดยสายตาครับก็เลยไม่รู้จะมีผลกับการใช้ในอนาคตไหมนะก๊อก34เนี่ยอะไรเขานั่งคืออะไรก๊อกมันเยอะอยู่แล้วตามตลาดแต่ว่าก๊อก34เนี่ยเฟรมกับลำกล้องนอกเนี่ยครับมันหาไม่ได้ในตลาดครับส่วนแมกกาซีนชุดลั่นไกอะไรแบบนี้ครับใช้ร่วมกับพวกก๊อก17หรือว่าก๊อกตัวอื่นได้นะครับพวกเสื้อสูบชุดลูกสูบอะไรก็เหมือนกันศูนย์อะไรก็เหมือนกันดังนั้นถ้าเล่นก๊อก34ก็ระวังเรื่องเฟรมแตกสไลด์แหกหรือว่าลำกล้องนอกเยินนะครับ
แต่ถ้าเล่นก๊อก17นั้นก็ไม่น่าจะมีปัญหาเพราะว่าก๊อก17มันมีอะไรรองรับเกือบทุกชิ้นส่วนในตัวปืนเลยทีเดียวครับก็สามารถหาอะไรได้ง่ายเท่านั้นเองครับดังนั้นผมจึงแนะนำให้ไม่แนะนำให้กดตรงนี้บ่อยๆครับอันนี้ก็ยิงไปมากแล้วเนาะเป็น10,000 นัดแล้วก็แนะนำให้ใช้วิธีนี้แทนครับคือเวลาที่ใส่แมกกาซีนเข้าไปใหม่ครับติ่งตรงนี้ครับที่มันดันตัวแขวนสไลด์ไว้ครับคือมันมีกระสุนใช่ไหมติ่งดันตรงนี้มันก็จะหดลงไปข้างล่างแล้วทำให้คันแขวนสไลด์ไม่ถูกดันใช่ไหมก็ทำให้คุณน่ะสามารถดึงสไลด์อย่างนี้อีกรอบนะพอดึงปุ๊บไอ้คันแขวนสไลด์เนี่ยที่มันไม่ถูกดันขึ้นมาแล้วเนี่ยพอมีลูกอยู่ในแม็กใช่ไหมมันก็จะตกมาเองแล้วคุณปล่อยมันก็จะสามารถโหลดลูกได้เหมือนกันและเป็นการถนอมปืนมากขึ้นอันนี้แล้วแต่คนนะถ้าถนอมก็ทำอย่างที่ผมว่าไปเมื่อกี้ก็คือเสียบแม็กใหม่เข้าไปดึงสไลด์ถอยกลับโหลดกลับไปเองแต่ถ้าพอใจที่จะทำแบบนี้เพื่อความรวดเร็วก็แล้วแต่นะครับนั่นเป็นเพียงแค่ข้อแนะนำก็สำหรับวันนี้ก็คงจบแต่เพียงเท่านี้แล้วจริงๆครับยังไงก็ขอบคุณที่มาติดตามรับชมนะฮะเป็นยังไงกันบ้างครับจบการรีวิวไปแล้วนะครับหวังว่าทุกคนจะได้ประโยชน์กันไปไม่มากก็น้อยนะฮะแล้วก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับถ้าหากพูดอะไรผิดพลาดหรือว่าพูดอะไรที่ไม่ดีออกไปถ้ามีข้อติชมแนะนำหรือว่ามีคำถามอะไรเล็กๆน้อยๆเนี่ยก็จะสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเลยครับยินดีอ่านและยินดีตอบถ้าหากว่าช่วยได้นะครับและจะใจดีสุดๆถ้าช่วยกด Subscribe หรือว่ากดไลค์ด้วยนะครับ ให้กำลังใจคนทำเล็กๆน้อยๆนะฮะทุ่มเททำมากก็อีกอย่างที่อยากจะบอกก็คือคงจะไม่ได้ลงคลิปยาวๆไปสักระยะนะครับคงต้องรอให้สอบเข้ามหาลัยตัดสินอนาคตชีวิตอะไรกันได้เรียบร้อยก่อนนะครับอาจจะลงคลิปสั้นๆเช่นพวกสอนในหาวิชาการหรือว่าเล่นเกมเล็กๆน้อยๆครับก็ถ้ามีเวลาจะพยายามทำได้เจอทุกคนนะครับจะพยายามทำเพื่อให้ได้มาเจอทุกคนนะฮะโอเคสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามและรับชมมาถึงจุดๆนี้นะครับสวัสดีครับและขอบคุณมากครับ